สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วาดไปเรื่อยๆ EP ที่8แล้วนะระหว่างที่ดูฝ้ายวาดไปเรื่อยๆเนี่ย EP นี้ฝ้ายก็จะมาเล่าประสบการณ์ของฝ้ายเองนะตอนที่ฝ้ายกำลังหางานสายนักวาดค่ะที่ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างหายากทีเดียวเลยเริ่มจากที่ตอนนั้นฝ้ายเองก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันควรจะเริ่มต้นยังไงนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยฝ้ายทำอะไรอยู่กันแน่เนาะก็รู้ตัวแต่ว่าออกจากงานมาแล้วเนี่ยฝ้ายอยากมาหางานที่มันมีความสุขเวลาทำนะคะนั่นก็คือการวาดรูปนั่นเองนะเดี๋ยวฝ้ายจะลิสต์มาเป็นข้อๆแล้วกันนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยฝ้ายมีอะไรและทำอะไรบ้างค่ะหนึ่งเลยนะฝ้ายเนี่ยมีฝีมือที่ฝึกมาในระดับหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะเดินเข้าไปหาใครแล้วก็แบบไปออฟเฟอร์ใครเนี่ยเราก็ต้องดูตัวเองก่อนใช่ไหมว่าเราเนี่ยมีดีอะไรนะคะเก่งอะไรนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยฝ้ายก็ไม่ได้แบบเก่งถึงขนาดว่าขั้นเทพอะไรนะเพราะว่าฝ้ายก็เชื่อว่าต่อให้แบบเรารอถึงตัวเองเก่งตอนนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ป่ะเราต้องทำมาหากินนะเนาะมันจะไม่ทันกันพอดีนะด้วยความที่ฝ้ายเนี่ยเรียนศิลปะมานะคะตอนช่วงเรียนเนี่ยฝ้ายก็ได้ฝึกมาประมาณหนึ่งแล้วแหละแล้วก็มีผลงานมาบ้างค่ะ 2. ตั้งเพจค่ะเราต้องโชว์ผลงานให้โลกได้รับรู้ใช่ไหมก็คือความจริงเนี่ยเพจเนี่ยฝ้ายค่อยๆทำมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละแต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะว่าทำก่อนทำหลังขอแค่ทำเรื่อยๆก็พอค่ะตอนนั้นเนี่ยฝ้ายมีงานเรียนงานวาดเล่นงานลายเส้นอะไรสเก็ตอะไรก็ลงมันไปเนาะแล้วพอได้ลงเพจมากๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฝ้ายไปแล้วนะฝ้ายก็แบบชินว่าตัวเองเนี่ยต้องหาอะไรมาโพสต์เรื่อยๆนะคะแต่ละโพสต์เนี่ยมันก็มีคนไลค์บ้างไม่มีบ้างนะคะแล้วก็ฝ้ายเนี่ยก็ไปโพสต์ตามกลุ่มด้วยนะช่วงนั้นเนี่ยลืมงานเรียนงานที่แบบต้องทำเลยนะคะงานประจำที่ต้องทำไปเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเพจอันนั้นนะก็ยังอยู่นะคะเป็นเพจที่เพื่อนๆเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยแหละก็โพสต์งานมาเรื่อยๆนะคะลงสม่ำเสมอบ้างไม่สม่ำเสมอบ้างนะแต่ก็ทำมาเรื่อยๆค่ะพอเราได้โพสต์เยอะแล้วเนี่ยคนก็เริ่มเห็นนะแล้วตอนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีคนติดต่อมาให้วาดนู่นวาดนี่แหละนะช่วงนั้นเนี่ยฝ้ายก็จะวาดงานพอร์เทรตค่อนข้างเยอะนะคะวาดคนเหมือนลูกค้าที่ได้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เขามาสั่งวาดครอบครัววาดไปเป็นของขวัญรับงานปริญญาซะเยอะนะแล้วก็ฝ้ายเนี่ยก็ไปวาดตามงานอีเวนต์บ้างนะคะพวกแซปออนเซลอะไรประมาณนั้นที่ไปนั่งวาดคนในงานอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็เอางานที่วาดเล่นเนี่ยไปทำเสื้อยืดขายตามตลาดบ้างนะคะซึ่งสิ่งที่ทำอยู่ตอนนั้นทั้งหมดทั้งวาดตามอีเวนต์วาดคนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยฝ้ายก็ไม่ได้ชอบนะคะข้อต่อไปนะคะต่อเนื่องจากที่ฝ้ายรู้ตัวแหละว่าฝ้ายไม่ได้ชอบงานที่ทำตอนนั้นก็คือข้อนี้ก็คือเลือกอินดัสทรีที่เราต้องไปค่ะว่าชอบวงการไหนก็เลือกวงการนั้นนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝ้ายก็ค่อนข้างจะวาดจับฉายเลยแหละแต่ว่าใครมาสั่งอะไรฝ้ายก็วาดอันนั้นไปแต่ว่าเหมือนตัวเองก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวนะคะไม่ค่อยจะสนุกกับงานที่ทำมากเท่าไหร่นะก็ต่อจากที่รู้ตัวแล้วว่าที่ทำอยู่ไม่โอเคนะมันก็ได้เงินในประมาณนึงแหละแต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่าภูมิใจมากนะแล้วก็บวกกับที่ช่วงนั้นเนี่ยเริ่มเห็นงานแฟชั่นเสื้อผ้าแบรนด์ไทยนะคะพวกแบรนด์ลักชัวรี่นะพวกดิสยาแล้วก็พวกโซอี้สคราฟอะไรที่มันเป็นผ้าพันคอนะคะค่อนข้างบ่อยเลยแหละแล้วก็เขาเนี่ยก็ใช้งานวาดนะคะเป็นจุดขายนะมีลายที่สวยงามเลยนะก็รู้สึกชอบนะคะอยากจะเอางานตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะช่วงนั้นแบรนด์ลักชัวรี่ก็ค่อนข้างมาเลยแหละกำลังเป็นกระแสนะหลังจากนั้นฝ้ายก็รู้ตัวแล้วว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะฝ้ายก็ไปเดินห้างเลยค่ะไปตอนนั้นไปเดินสยามนะไปโซนที่ขายของเสื้อผ้าดีไซเนอร์เลยแหละว่ามีอะไรบ้างนะคะว่ามีแบรนด์อะไรที่เฮ้ยมันน่าจะเข้ากับแนวงานของเราแนวงานที่เราชอบนะคะเซิร์ช Google บ้างนะคะแล้วก็มีคนแนะนำมาบ้างนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ชื่อแบรนด์มาแล้วก็รวบรวมพอร์ตงานวาดของฝ้ายเนี่ยส่งไปให้แบรนด์ต่างๆนะคะ
ส่งไปทางอีเมลบ้างไปทางอินบ็อกซ์บ้างนะคะหลังจากนั้นสักพักเลยแหละสักพักใหญ่ๆเลยแหละก็เริ่มมีคนติดต่อกลับมานะพอได้แบรนด์แรกแล้วเนี่ยแบรนด์แรกที่ฝ้ายได้นะคะก็คือเป็นแบรนด์มิลานะคะพอมีแบรนด์มิลาติดต่อกลับมาเนี่ยสักพักหนึ่งหลังจากที่ส่งงานไปนะคะในโปรเจกต์แรกนะก็แบรนด์เนี่ยก็เริ่มวางขายเสื้อผ้าคอลเลกชันนั้นๆและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ติดตามมาเรื่อยๆนะคะช่วงนั้นเนี่ยฝ้ายก็ไม่ได้งานง่ายขนาดนั้นนะฝ้ายเนี่ยไปขอเขาทำงานฟรีบ้างก็มีนะคะแล้วก็แนะนำว่าสิ่งที่ช่วยได้จริงๆเนี่ยตอนนั้นก็คือทำงานมาเลยชิ้นหนึ่งสมมติว่าเราอยากได้งานผ้าพันคอแล้วก็เลยทำมาผ้าพันคอมาเลยชิ้นหนึ่งแล้วก็วางม็อกอัพทำดีทัชสวยๆนะคะแล้วก็ส่งไปให้เขาดูนะคะส่งไปให้แบรนด์ต่างๆดูนะว่าเราทำได้นะสิ่งที่เราวาดสิ่งที่เราทำเนี่ยมันออกมาเป็นงานได้จริงๆนะเหมือนทำให้เขาเห็นภาพอะค่ะว่างานวาดของเรามันมี potential ที่จะไปเป็นสินค้าได้จริงๆนะถือว่าสู้ตายแหละตอนนั้นนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหากันยากแล้วก็มันเป็นอะไรที่ใหม่ด้วยแหละมันก็ไม่ได้แบบว่ามีตลาดรองรับอะไรมากมายนะตอนนั้นนะแล้วก็เป็นงานที่ฝ้ายชอบด้วยแล้วฝ้ายอยากจะผลักดันงานวาดของฝ้ายจริงๆอะตอนนั้นก็ค่อนข้างมีไฟเลยแหละหลังจากที่เราได้ลูกค้าเราได้อะไรมาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นจุดดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งพอแบบว่ามันเหมือนกับเป็นปากต่อปากมั้งอันนี้ฝ้ายก็ไม่รู้นะว่าเขาไปหาฝ้ายเจอจากไหนบ้างอะแต่ว่าที่ฝ้ายมีเพจนะแล้วก็เหมือนมีผลงานชิ้นงานเป็นภาพที่ทำให้ลูกค้ารู้ว่าแบบฝ้ายทำได้แล้วก็ฝ้ายมีพอร์ตมีเรฟเฟอเรนซ์ว่าฝ้ายรับงานอะไรบ้างแล้วก็มีผลงานออกมาจริงๆตอนนั้นก็งานเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็เหมือนอยู่ตัวแล้วในระดับหนึ่งเนาะมาถึงข้อสุดท้ายค่ะข้อที่4นะคะข้อนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะก็คือทำงานให้ดีมีวินัยแล้วก็ตรงต่อเวลาค่ะอันนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะฝ้ายเนี่ยก็จะมีช่วงที่วินัยแย่มากๆนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเพราะว่างานวิ่งเข้าหาเราเยอะไงเราก็จะเริ่มคอนโทรลไม่ได้แล้วเราก็จะเริ่มหยิ่งว่าแบบเดี๋ยวพี่เขาก็มาจ้างเราอีกแหละแบบเราไม่ต้องแบบไปแบบใส่ใจมากหรอกอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะคะมีทำงานช้าบ้างปล่อยเบอร์บ้างมีลืมบ้างลูกค้าเขาก็จะแบบไม่เอาละไม่อยากทำงานด้วยแล้วก็ล้มหายตายจากกันไปนะคะเพราะว่านิสัยแย่ๆของฝ้ายในตอนนั้นนะซึ่งฝ้ายก็ทำลูกค้าหายไปไงก็แบบรู้ตัวแล้วค่อนข้างเซ็งเหมือนกันนะตอนนั้นนะช่วงที่แบบว่าลูกค้าเขาเลิกจ้างนะซึ่งวิดีโอต่อไปเนี่ยฝ้ายอาจจะมาขยายเรื่องนี้แล้วกันนะพวกเรื่องวินัยเรื่องแบบว่าเรื่องความล้มเหลวในชีวิตฟรีแลนซ์ของฝ้ายนะอันนี้ก็ต้องมาบอกกันด้วยนะเพื่อแบบว่าทุกคนที่กำลังอาจจะมีคนที่กำลังแบบไม่มีวินัยอยู่เนี่ยก็อาจจะแบบมาฟังแล้วก็คิดได้ปรับตัวเนาะก็ความมีวินัยนะคะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาหาเราอยู่กับเราต่อไปนานๆนะเขาได้จ้างเราเรื่อยๆไงเราจะได้ไม่ต้องไปหาลูกค้าบ่อยๆเนาะมันสำคัญมากจริงๆนะคะซึ่งฝ้ายเองเนี่ยก็ยอมรับนะว่ายังไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้นนะยังแบบว่ายังมีเลทบ้างยังมีแบบว่าทำไทม์ไลน์แบบไม่เป๊ะมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็จะพยายามพัฒนาตรงนี้ให้ดีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวฝ้ายสรุปให้นะก็คือข้อแรกนะคะฝึกฝีมือนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะวิ่งไปหาใครก่อนที่จะออฟเฟอร์อะไรกับใครเนี่ยเราก็ต้องดูตัวเองก่อนนะว่าเราเก่งหรือยังพร้อมหรือยังนะ2ก็คือมีผลงานแล้วต้องทำให้โลกรู้นะคะว่าเรามีดีเรามีผลงานนะแล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอค่ะโพสต์งานก็ให้สม่ำเสมอนะอาจจะไม่ต้องฟิกกับตัวเองมากก็ต้องให้โพสต์ทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ทำเรื่อยๆแล้วกันค่ะข้อ3นะคะก็เป็นข้อที่สำคัญนะคะก็คือเลือกอินดัสทรีนั่นเองนะคะเลือกวงการที่เราจะไปนะคะอย่างเช่นอย่างฝ้ายเนี่ยก็ชอบวงการแฟชั่นนะคะฝ้ายก็จะเน้นไปที่แฟชั่นอย่างบางคนอาจจะชอบวงการอาหารก็เลือกอาหารไปเลยนะจะทำให้เราเนี่ยได้ลูกค้าตรงจุดนะคะแล้วก็ตรงความชอบของเรามากขึ้นนะ
แล้วก็ข้อ4ค่ะมีวินัยนะคะทำงานให้ดีตรงต่อเวลานะคะอาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยติดเรานะอยู่กับเราไปนานๆค่ะก็มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็ไปปรับใช้กันได้เนาะเดี๋ยวฝ้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะว่า EP ต่อไปฝ้ายจะมาพูดเรื่องอะไรอีกนะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะ